สวัสดีครับวันนี้ผมจะมาทำคลิปเกี่ยวกับเรื่องเราจะมีวิธีในการเลือกเรียนปริญญาตรีอย่างไรคือก่อนหน้านี้ได้มีคอมเมนต์หนึ่งใน TikTok เขาสอบถามผมมาประมาณว่าจะมีวิธีในการเลือกเรียนปริญญาตรีอย่างไรวันนี้ผมก็เลยจะมาทำคลิปตอบคำถามเขาซึ่งผมมองว่ามันได้ประโยชน์กับคนอื่นด้วยผมก็เลยเลือกที่จะมาทำคลิปเพื่อจะแชร์ให้คนอื่นด้วยก่อนอื่นผมต้องบอกก่อนว่าการเลือกเรียนปริญญาตรีนั้นมันไม่มีคำตอบตายตัวมันไม่มีสูตรตายตัวมันไม่มีสูตรตายตัวเพราะฉะนั้นเนี่ยคุณอาจจะฟังผมแล้วคุณอาจจะไปประยุกต์ก็ได้หรือว่าจะเชื่อไม่เชื่ออันนี้ก็แล้วแต่คุณจะพิจารณาหรือว่าคุณอาจจะมีเทคนิคของคุณก็ได้ส่วนที่ผมจะมาแนะนำในวันนี้ก็จะเป็นจากประสบการณ์ส่วนตัวด้วยจากการที่คุยกับคนอื่นด้วยแล้วก็มีข้อมูลบางส่วนที่อ้างอิงมาจากเว็บไซต์เด็กดี .com ก็คืออ้างอิงมาจากเขาแหละก็เลยสรุปออกมาเป็นทั้งหมด8ปัจจัยในการเลือกเรียนปริญญาตรีโอเคเรามาเข้าเรื่องกันครับสำหรับปัจจัยทั้ง8ปัจจัยนั้นก็จะมีปัจจัยที่1ถึงปัจจัยที่4ซึ่งเป็นการเตรียมตัวก่อนที่จะเข้าเรียนปริญญาตรีส่วนปัจจัยที่5ถึงปัจจัยที่8จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับการคัดเลือกมหาลัยปัจจัยแรกนะครับก็คือปัจจัยที่ว่าถามหาความฝันตัวเองปัจจัยนี้เป็นปัจจัยที่สำคัญมากเลยครับเพราะถ้าหากว่าคุณรู้ปัจจัยนี้คุณแทบจะไม่ต้องไปหาปัจจัยอื่นเลยคุณแทบจะโฟกัสไปที่ปัจจัยนี้ปัจจัยเดียวแล้วก็หาคำตอบได้เลยปัจจัยนี้มันหมายความว่าไงหมายความว่าคุณต้องรู้ความฝันของตัวเองครับคุณต้องถามหาความฝันของตัวเองให้ชัดเจนก่อนว่าคุณอยากที่จะเป็นอะไรคุณมีความถนัดอะไรคุณมีความชำนาญอะไรคุณชอบเรื่องอะไรแล้วสามารถทำงานในด้านนั้นได้ไหมหรือคุณเก่งในเรื่องนั้นมากพอที่จะสามารถทำงานในด้านนั้นได้ไหมถ้าหากว่าคุณรู้ตัวว่าคุณถนัดอะไรคุณชอบอะไรนั่นคือความฝันของคุณมันก็จะเป็นการตอบโจทย์อย่างหนึ่งว่าคุณจะสามารถทำอาชีพนั้นได้ซึ่งถ้าหากว่าคุณเลือกที่จะทำอาชีพนั้นได้มันก็จะเป็นการย้อนตอบโจทย์กลับมาอีกรอบหนึ่งก็คือคุณก็จะสามารถตอบตัวเองได้ว่าคุณจะเลือกเรียนคณะอะไรเพื่อจะทำอาชีพนั้นถ้าหากว่าคุณมีเรื่องนี้อยู่แล้วคุณก็เลือกเลยครับว่าจะทำอาชีพนี้แล้วคุณก็เลือกไปเลยเลือกคณะที่มันเกี่ยวข้องกับอาชีพของคุณคุณก็แทบจะไม่ต้องไปเสียเวลาในการลองผิดลองถูกอะไรทั้งสิ้นเลยก็คือเลือกเรียนตัวนี้ได้เลยคุณก็จะมีเป้าหมายที่ชัดเจนมากอันนี้คือปัจจัยแรกนะครับที่ผมมองปัจจัยที่2เลือกเรียนสายที่ใช่สำหรับปัจจัยนี้มันอาจจะแคบลงมาหน่อยก็คือถ้าหากว่าคุณยังไม่รู้ความฝันของตัวเองบางทีคุณก็อาจจะใช้วิธีที่ว่าพอจะประมาณเบื้องต้นได้ก็ได้ว่าเราถนัดอะไรเราชอบอะไรเราอาจจะมองกว้างๆก็ได้ครับอย่างเช่นเรื่องเกี่ยวกับวิทยาศาสตร์ภาษาหรือการคำนวณเราถนัดในด้านไหนอันนี้ผมยกตัวอย่างนะครับทีนี้เนี่ยคุณก็อาจจะไม่ถึงขั้นว่าอยากทำอาชีพอะไรนี้อาจจะยังไม่รู้อะไรเงี้ยมันก็เลยอาจจะยังถึงขั้นแบบตั้งเป้าหมายไม่ได้ว่าจะเรียนคณะอะไรเพื่อไปประกอบอาชีพนั้นแต่ว่าคุณอาจจะพอรู้เบื้องต้นแล้วว่าคุณถนัดอะไรเช่นคุณอาจจะถนัดวิทยาศาสตร์หรืออาจจะถนัดทางด้านภาษาคุณก็เลือกเรียนสายนั้นครับผมขอยกตัวอย่างเช่นสายวิทย์สายศิลป์อย่างเงี้ยจริงๆมันมีมากกว่านี้แต่ว่าผมขอยกตัวอย่างสัก2สายเลยกันคุณก็จะได้พิจารณาได้ว่าโอเคอย่างน้อยคุณจะสามารถย่อลงมาให้มันแคบลงได้ว่าอย่างน้อยคุณจะเรียนสายอะไรเพื่อที่จะไปเข้าคณะอะไรอย่างเช่นถ้าเกิดคุณชอบวิทยาศาสตร์เงี้ยคุณก็เลือกเรียนสายวิทย์ไปเพื่อที่จะไปเข้าคณะเกี่ยวกับวิทยาศาสตร์ในอนาคตเป็นตัวเลือกอีกทีนึงในอนาคตว่าจะเลือกเรียนเกี่ยวกับสาขาอะไรวิชาอะไรเพื่อไปประกอบอาชีพอะไรอย่างนี้ก็ได้ซึ่งสำหรับผมมองว่าปัจจัยด้านนี้คุณอาจจะยังไม่ถึงขั้นจำเป็นที่จะมีภาพความฝันที่ชัดเจนแต่ว่าคุณรู้ตัวว่าคุณถนัดอะไรคุณก็เลือกที่จะไปเรียนสายนั้นซึ่งถ้าหากว่าคุณยิ่งรู้เร็วมันก็จะยิ่งเป็นผลดีอย่างเช่นถ้าเกิดคุณรู้ตั้งแต่ม.ต้นอย่างเงี้ยในการเลือกตัดสินใจเรียนสายศิลป์สายวิทย์ในม.ปลายมันก็จะง่ายยิ่งขึ้นหรือว่ารู้ตัวตั้งแต่ประถมเลยก็ยิ่งดีเข้าไปใหญ่อันนี้คือปัจจัยที่2ที่ผมมองนะครับก็คือเรื่องเกี่ยวข้องกับสายที่คุณจะเรียนเลือกเรียนในสิ่งที่ใช่ที่มันเหมาะสมกับตัวคุณปัจจัยที่3ก็คือเกรดเฉลี่ยแล้วปัจจัยนี้ก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับเกรดเฉลี่ยคือถ้าหากว่าคุณรู้ตัวว่าคุณถนัดอะไรคุณอยากเรียนอะไรหรืออาจจะยังไม่รู้อะไรก็ได้แต่ว่าคุณพอจะบอกตัวเองเบื้องต้นได้แล้วว่าคุณอยากเรียนคณะอะไรมหาลัยไหนคุณก็ไปเช็คเลยครับว่าในมหาลัยนั้นเขารับเกรดเฉลี่ยขั้นต่ำที่เท่าไหร่สมมุติว่าเขารับเกรดเฉลี่ยขั้นต่ำที่ 2.5 คุณก็อาจจะไม่ต้องเครียดมากก็ได้อาจจะทำยังไงก็ได้ให้เกรดคุณมันประมาณ 2.5 ประมาณนี้แล้วก็ตัดสินใจที่จะเข้าคณะนั้นในอนาคตคุณก็จะได้ไม่ต้องเครียดกดดันตัวเองมากว่าเฮ้ยเราต้องเกรดสูงนะอะไรอย่างนี้คุณอาจจะทำเกรดเพียง 2.5 พอละแต่ถ้าหากว่าคุณยังไม่รู้ว่าคุณจะเข้าที่ไหนยังไม่มีเป้าหมายอะไรเลยหรือว่ายังไม่แน่ใจอะไรอย่างนี้คุณก็อาจจะใช้วิธีที่ว่าทำเกรดให้มันดีไปก่อนก็ได้คุณก็ทำเท่าที่คุณทำได้แหละคุณทำได้เกรดดีแค่ไหนก็แค่นั้นซึ่งถ้าเกิดว่าคุณยังไม่รู้ว่าคุณจะเข้าคณะไหนที่ไหนคุณก็อาจจะต้องทำเกรดเฉลี่ยให้มันสูงหน่อยเพราะว่าถ้าหากว่าเกรดเฉลี่ยยิ่งสูงมันก็จะยิ่งเป็นการเพิ่มโอกาสให้เข้าคณะได้หลากหลายมากยิ่งขึ้นอันนี้คือปัจจัยที่3ที่ผมมองครับก็คือเรื่องของเกรดเฉลี่ยปัจจัยที่4คือเรื่องของการเตรียมตัวสอบครับคุณต้องไปดูครับว่าที่คุณจะสมัครสอบนั้นเขาใช้อะไรบ้างถ้าหากว่าเขาใช้การสอบตรงคุณก็ไปเตรียมตัวเรื่องของการสอบตรงก็ไปดูวิชาอะไรซะให้เรียบร้อยถ้าหากว่าเขาใช้ TCAS อย่างรุ่นผมมันเป็น Admission อย่างเงี้ยรุ่นนี้ก็จะเป็น TCAS
คุณก็ต้องไปเตรียมตัวเรื่องของ TCAS ครับว่าเขาใช้อะไรบ้างเขาจะใช้ค่าวิชาสามัญแค่ไหนหรือว่าเขาจะต้องใช้แกดแพดตัวไหนอะไรเงี้ยคุณต้องไปเตรียมตัวครับหรือจะต้องใช้ ONET อะไรอย่างเงี้ยอันนี้คุณต้องไปเตรียมตัวอีกทีนึงเพื่อที่จะรู้ได้ว่ามหาลัยที่คุณจะเข้าคณะที่คุณจะเข้านั้นเขาใช้อะไรบ้างคุณก็ถ้าคุณรู้เบื้องต้นอย่างเงี้ยบางทีคุณอาจจะทำแบบไม่ต้องไปคาดหวังกับตัวเองสูงอาจจะรู้เบื้องต้นว่าเราเข้าที่นี่นะเขาใช้เท่านี้นะคุณจะได้ไม่ต้องกดดันตัวเองมากเกินไปว่าฉันต้องสอบแกดแพดให้เยอะๆนะฉันต้องสอบ9วิชาสามัญให้เยอะๆนะเนี่ยไม่ต้องไปกดดันตัวเองก็เป็นสิ่งที่ดีครับก็รู้ไว้ก่อนก็ดีว่าจะเข้าอะไรแล้วเขาใช้คะแนนอะไรบ้างในการยื่นสอบก็จะได้เตรียมตัวได้ครับสำหรับปัจจัยที่ 5-8 จะเป็นเรื่องของการเลือกเรียนมหาลัยครับปัจจัยที่5นะก็คือเลือกชื่อเสียงมหาลัยครับอันเนี้ยคุณต้องเลือกให้ดีว่าคุณจะเรียนที่ไหนมหาลัยไหนคุณต้องเลือกชื่อของมหาลัยก่อนคุณต้องเลือกก่อนว่าคุณอยากเข้ามหาลัยที่มีชื่อเสียงไหมถ้าอยากเข้ามหาลัยที่มีชื่อเสียงบางทีคุณต้องเตรียมตัวให้หนักเพราะว่าคู่แข่งมันจะเยอะแล้วก็เป็นคู่แข่งที่เก่งๆแต่ถ้าเกิดว่ามันไม่ได้ขนาดนั้นก็อาจจะไม่ต้องไปเข้มข้นอะไรกับชีวิตขนาดนั้นแล้วก็คุณก็ต้องไปดูครับว่ามหาลัยรัฐหรือเอกชนอย่างเงี้ยถ้าเป็นรัฐเอกชนมันก็ไม่เหมือนกันถูกต้องไหมเอกชนอาจจะเข้าง่ายกว่ารัฐหรือเรื่องของคณะบางคณะเนี่ยรัฐกับรัฐด้วยกันหรือเอกชนเนี่ยคนละคณะความยากง่ายก็ไม่เหมือนกันอันนี้คุณต้องไปเตรียมตัวเองอีกทีนึงครับอีกเรื่องหนึ่งนะครับก็คือเรื่องเกี่ยวกับภาพรวมของมหาลัยอย่างเช่นบรรยากาศมหาลัยขนาดมหาลัยซึ่งมันมีผลในการตัดสินใจอย่างผมเนี่ยผมเรียนมหาลัยที่เป็นเอกชนขนาดเล็กที่สถาบันเทคโนโลยีไทยญี่ปุ่นซึ่งมันเล็กแค่ไหนมันคือมันเล็กเหมือนกับโรงเรียนมัธยมคือพูดตรงๆเลยคือคณะบางคณะยังใหญ่กว่าทั้งมหาลัยผมเลยแต่ว่ามันก็จะเป็นข้อดีอย่างหนึ่งตรงที่ว่าคุณไม่ต้องปรับตัวเยอะบรรยากาศก็จะคล้ายๆกับมัธยมมันก็จะทำให้คุณไม่ต้องปรับตัวเยอะอะไรประมาณนี้อันนี้ยกตัวอย่างนะครับซึ่งเป็นสิ่งที่คุณต้องไปพิจารณาอีกทีนึงด้วยว่ามหาลัยที่คุณจะเข้ามันเป็นยังไงรวมถึงสถานที่ตั้งด้วยว่ามันเป็นยังไงถ้าเกิดมันไกลอย่างเงี้ยคุณอาจจะต้องอยู่หอพักหรือว่าคุณต้องเดินทางลำบากอะไรเงี้ยอันนี้คุณก็ต้องไปพิจารณาอีกทีนึงด้วยปัจจัยที่6นะครับก็คือเรื่องของค่าใช้จ่ายอันนี้คุณต้องไปจัดการกับตัวเองให้เรียบร้อยว่าคุณจ่ายไหวไหมมหาลัยแต่ละมหาลัยราคาไม่เท่ากันรัฐก็อาจจะถูกกับเอกชนหรือคณะบางคณะเนี่ยมหาลัยเดียวกันก็คนละราคาถ้าไม่ไหวทำยังไงมันมีกองทุนให้กู้ยืมหรือว่ามันมีทุนมหาลัยอะไรคุณก็ไปจัดการให้เรียบร้อยแล้วคุณพิจารณาเนี่ยคุณอยากพิจารณาแค่ค่าเทอมเดียวคุณต้องพิจารณาค่าเบ็ดเตล็ดด้วยเช่นค่าเดินทางค่าหอพักค่ากินอะไรอย่างนี้คุณต้องพิจารณารวมกันด้วยซึ่งคุณจ่ายไหวแค่ไหนคุณก็พิจารณาตามนั้นปัจจัยที่7ก็คือเรื่องของผู้ปกครองครับอันเนี้ยมันเหมือนเป็นปัจจัยที่ไม่ได้สำคัญแต่ว่าจริงมันสำคัญมากนะถ้าเกิดว่าคุณสอบติดแล้วคุณมีเงินจ่ายค่าเทอมคุณพร้อมทุกอย่างแล้วแต่สุดท้ายผู้ปกครองไม่ยอมให้เรียนคณะนั้นตายครับมันก็ไปเรียนไม่ได้ใช่ไหมหรือบางคนอย่างเงี้ยผู้ปกครองไม่ยอมให้ไปอยู่หอพักก็ลำบากอีกว่าจะทำยังไงเพราะฉะนั้นเนี่ยปัจจัยนี้คุณต้องเตรียมตัวให้เรียบร้อยนะคือคุณอย่าผมมองว่าคุณต้องเตรียมตัวตั้งแต่แรกเลยด้วยซ้ำสำหรับปัจจัยเรื่องของผู้ปกครองคือคุณต้องเคลียร์ให้เรียบร้อยตั้งแต่แรกคืออย่ามาแบบเคลียร์กันตอนที่แบบสอบติดแล้วค่อยมาเคลียร์อย่างเงี้ยผมมองว่าไม่เวิร์กแล้วสุดท้ายถ้าคุณไม่ได้เรียนมันก็เสียสิทธิ์ให้คนอื่นใช่ไหมคุณควรจะเคลียร์กันให้เรียบร้อยตั้งแต่แรกไปก่อนอันนี้ก็แล้วแต่วิธีอีกว่าแต่ละคนแต่ละบ้านก็ผู้ปกครองก็ไม่เหมือนกันคุณก็ต้องมีวิธีในการพูดไม่เหมือนกันคุณก็ต้องไปอธิบายเขาอะไรยังไงให้เรียบร้อยตั้งแต่แรกว่าจะเรียนอะไรยังไงเพราะฉะนั้นปัจจัยผู้ปกครองเนี่ยผมมองว่าสำคัญนะครับเป็นปัจจัยที่7ปัจจัยที่8ปัจจัยสุดท้ายก็คือปัจจัยเรื่องของเพื่อนครับปัจจัยเนี้ยเหมือนจะไม่สำคัญเท่าไหร่แต่จริงๆมันสำคัญคือหลายๆคนเนี่ยเลือกที่จะเรียนตามเพื่อนคือทุกคนครับคนเราแต่ละคนมันมีเส้นทางในชีวิตไม่เหมือนกันเพราะฉะนั้นเนี่ยคุณอย่าเลือกเรียนตามเพื่อนคือเราจะไปคิดแต่ว่าแบบแบบเพื่อนนี่เป็นเพื่อนรักเรานะก็เลยแบบไปเรียนด้วยกันอะไรเงี้ยคือสุดท้ายเนี่ยถ้าเกิดว่าเพื่อนน่ะรักในสิ่งนั้นชอบในสิ่งนั้นถนัดในสิ่งนั้นเขาอาจจะเรียนได้แต่ว่าคุณไม่ใช่แบบนั้นเลยคุณไม่ชอบด้วยไม่ถนัดด้วยเนี่ยคุณเรียนไปคุณอาจจะพังอาจจะแบบสุดท้ายต้องไปซิ่วที่อื่นหรือว่าแบบดบอะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นเนี่ยอย่าไปเลือกเรียนตามเพื่อนครับคือเพื่อนเนี่ยถ้าเพื่อนที่เป็นเพื่อนเราจริงๆเพื่อนที่เป็นเพื่อนดีจริงเรียนคนละคณะเรียนคนละมหาลัยก็เป็นเพื่อนกันได้ครับจบออกไปทำคนละอาชีพมันก็เป็นเพื่อนกันอยู่ดีครับเพราะฉะนั้นเนี่ยอย่าไปปิดโอกาสที่ว่าแบบแบบเพื่อนนี้เป็นเพื่อนรักเราต้องไปเรียนตามเพื่อนผมขอยกตัวอย่างส่วนตัวของผมก็ได้ตอนผมเรียนปี 1เนี่ยผมเรียนบริหารเนี่ยคือผมอยากที่จะซิ่วไปเรียนคณะอื่นทีนี้เนี่ยปัจจัยหนึ่งที่ผมไม่ซิ่วไปหนึ่งในนั้นก็คือปัจจัยเรื่องของเพื่อนผมมองว่าเพื่อนที่ผมเรียนด้วยกันเนี่ยเป็นเพื่อนที่ดีทีนี้เนี่ยมันก็ดีจริงครับในช่วงที่เรียนเพราะมันได้เจอกันตลอดแต่พอจบออกไปปุ๊บเนี่ยผมจบมา3 ปีแล้วตั้งแต่จบออกไปเนี่ยไม่ได้ติดต่อกับใครเลยคือติดต่อน้อยมากแค่ติดต่ออยู่แค่ไม่กี่คนคือสุดท้ายเนี่ยไม่ว่าคุณจะเรียนอะไรสุดท้ายมันจะมีเพื่อนที่สนิทอยู่แค่ไม่กี่คนครับถึงคนอื่นมันจะดีแค่ไหนพอถึงเวลาที่มันจบมันก็แยกย้ายกันไปครับมันก็ต่างคนต่างไปครับเพราะฉะนั้นเนี่ยคนที่ติดต่อกันจริงๆก็จะเป็นเพื่อนสนิทที่มันมีแค่ไม่กี่คนซึ่งผมว่าสุดท้ายแล้วไอ้เพื่อนสนิทนั้นน่ะถ้ามันสนิทกันจริงๆนะไม่ว่าคุณจะไปเรียนที่ไหนมันก็ยังสนิทกันเหมือนเดิมครับโอเคนี่คือ8ปัจจัยที่ผมได้รวบรวมมาเกี่ยวกับการตัดสินใจในการเลือกเรียนปริญญาตรีโอเคครับท้ายผมก็อยากจะฝากบอกเอาไว้ว่า
คือถ้าเกิดคุณเลือกเรียนคณะที่มันยากสำหรับปริญญาตรีเนี่ยเช่นพวกวิศวะหมอหรือว่าดนตรีอันนี้อาจจะยากจริงอันนี้ไม่ว่ากันแต่ถ้าเกิดคุณเรียนคณะที่มันไม่ยากอย่างเช่นบริหารอย่างเงี้ยมันกลางๆถ้าคุณเรียนคณะพวกนี้ผมมองว่าถ้าคุณตั้งใจจริงจบกันทุกคนครับคือมันจบด้วยวิธีอะไรมันจบด้วยการเกรดเฉลี่ยรวมทั้งหมด 2.00 ทีเนี้ยมัน 2.00 ด้วยวิธีอะไรก็คือเกรดรวมทั้งหมดมันต้องรวมกันใช่ไหมทีเนี้ยแต่ละวิชาเนี่ยถ้าคุณทำข้อสอบได้ครับมันก็ได้เกรดแบบอย่างน้อยก็ C ขึ้นไปแล้วอะไรเงี้ยเพราะว่าการวัดข้อสอบพวกเนี้ยการตัดเกรดพวกนี้มันเกิดขึ้นจากการทำข้อสอบครับถ้าเกิดว่าคุณทำข้อสอบได้คุณก็เกรดเฉลี่ยคุณก็ถึงอ่ะมันก็ถึงเกณฑ์ที่จะจบในแต่ละวิชานึกออกใช่ไหมคือถ้าเกิดว่าคุณทำข้อสอบจนผ่านเนี้ยมันก็เกิน C อ่ะพอเกิน C ปุ๊บมันก็ได้ C หมดเงี้ยถ้าเกิดได้ C ทุกวิชามันก็ 2.00 มันก็จบหมดอ่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยผมเลยมองว่ามันไม่ได้ยากขนาดนั้นนะครับสำหรับการเรียนปริญญาตรีเว้นแต่ว่าคุณอยากที่จะได้พวกเกียรตินิยมหรือว่าอยากจบเกรดสวยๆอันนี้คุณอาจจะต้องเต็มที่หน่อยเพราะว่ามันก็อาจจะไม่ง่ายขนาดนั้นมันก็ขึ้นอยู่กับมหาลัยและขึ้นอยู่กับอาจารย์ด้วยโอเคครับสุดท้ายผมก็ฝากขอบคุณทุกคนที่ติดตามนะครับก็ใครที่ชอบคลิปแนวนี้นะก็ฝากกดไลค์กดติดตามอะไรกันให้เรียบร้อยเดี๋ยวผมก็จะมาทำคลิปแนวนี้อีกถ้าว่าใครมีคำถามอะไรก็ถามมาได้เลยถ้าคำถามคุณมันน่าสนใจผมก็จะได้เอามาทำคลิปในการตอบคำถามคุณจะได้เป็นประโยชน์กับคนอื่นด้วยสำหรับวันนี้ก็พอเพียงเท่านี้ครับขอบคุณมากครับ